เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตหูฟังแบบมีสายกันอยู่หรือเปล่าความที่ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องกลัวแบตหมดแล้วไปเจอหูฟังสายตัวนี้มาของวันโฮล่าน้ำหนักเบามากมีปุ่มสำหรับเพิ่มลดเสียงและปุ่มสำหรับกดวางสายหรือเปลี่ยนเพลงกดเป็นรุ่น AUT 123ก็จะได้หูฟังแบบจุกแบบนี้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่รองรับรูเสียบแบบ 3.5 ได้เราลองเอามาใช้กับ iPad Gen 9คือคุ้มมากครบจบในตัวเดียวแถมราคาดีสุดๆทุกคนไปลองกันนะ